สวัสดีค่ะนายสวีเดนค่ะเพื่อนเพื่อนค่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ดูทุ่งดอกฟันสิงโตสวยไหมครับเพื่อนเพื่อนค่ะนี่นายปั่นจักรยานมาเจอนะสวยนะเดี๋ยวนี่ทุ่งดอกฟันสิงโตครับเพื่อนเพื่อนค่ะว้าวว้าวดูสิเป็นทุ่งไปเลยครับเพื่อนเพื่อนค่ะยังไปไม่รู้ของใครนี่นี่นี่ดอกฟันสิงโตสวยๆแนวไปทำดอกน้ำหวานดอกทำน้ำหวานแล้วนะนี่นี่ดูสิดอกฟันสิงโตกันดูเนาะสวยครับเพื่อนเพื่อนค่ะสวยเนาะสวยไหมดอกหญ้านะเป็นวัชพืชนะที่จริงเป็นวัชพืชแล้วมันขึ้นเต็มเลยเต็มทุ่งเลยนะอันนี้เอาหญ้าให้วัวหญ้าวัวเขาปลูกแค่เป็นหญ้าให้วัวนะสวยนะแต่ว่านี่เห็นไหมดูกลับกล้องมาดูซิโอ้โหสวยเหมือนในหนังนะดูสิไม่รู้สวนใครเพื่อนๆกันไม่เป็นไรหรอมั้งเราแค่มาถ่ายรูปเนาะดูสิเก็บไว้หลายๆช็อตหน่อยเก็บตัดกับภาพท้องฟ้าดูสิดอกฟันสิงโตเนาะหรือว่าแดนดีไลออนแดนดีไลออนนะภาษาอังกฤษถ้าภาษาสวีเดนเนี่ยอะไรแล้วอ่ะมัสโครสรู้สึกว่ามัสโครสนะมัสโครสนะสวยงามมากเลยค่ะนี่ทีนี้พอดอกมันแก่แล้วดอกมันแก่แล้วมันก็จะอีกแบบนายเห็นดอกเมื่อกี้ไม่รู้ไปไหนแล้วที่มันพอเป่าแล้วมันก็จะฟุ้งไปเลยนะนี่แหละมันขยายพันธุ์ง่ายเพราะว่าพอแก่แล้วเนี่ยมันจะปลิวไปตามลมเพื่อนๆค่ะพอมันแก่เนี่ยอันนี้คือเกสรมันนะนี่แหละสวยงามกับสวยงามนายก็เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะดูสิเจ้าของเข้ามาหรือเปล่าคงไม่เป็นไรละมั้งนะนี่สองซัดแต่นายก็ขี้เกียจเก็บแล้วนะเพราะว่าเก็บก็ทำมา2ขวดแล้วเนาะทำน้ำหวานนะแต่สวยเพื่อนๆขาสวยจริงๆติดกับถนนนะติดกับถนนอันนี้ไม่รู้ดอกอะไรต้นเป็นวัชพืชที่สวยค่ะดอกสวยสีเหลือง